หากสไปเดอร์แมนมีอยู่จริงอิงวิทยาศาสตร์เมื่อเราโดนกัดสิ่งที่เข้าสู่ร่างกายอาจจะต้องเป็นพาหะไวรัสแต่พาหะไวรัสนั้นมันไม่ได้สร้างโครงกระดูกขึ้นมาใหม่ร่างกายของเราจึงต้องถูกออกแบบมาตั้งแต่ระยะตัวอ่อนการกัดในเรื่องจึงเป็นวิธีเล่าเรื่องเพื่อให้เราเคยเป็นมนุษย์มาก่อนซึ่งตามข้อมูลมาเวลบอกเราว่าสไปเดอร์แมนมีพละกำลังยกน้ำหนักได้สูงราวๆ10 ตันร่างกายของเราจึงต้องกลายเป็นวัสดุคอมโพสิตชีวภาพที่แข็งแกร่งด้วยแร่ระดับนาโนและมีเส้นใยที่ทำหน้าที่เหมือนสปริงผสมอยู่แต่ในทางฟิสิกส์พลังในการยกรถกับพลังในการปล่อยหมัดร่างกายเราใช้กลไกคนละระบบเพราะหมัดต้องปล่อยพลังในเสี้ยววินาทีซึ่งจากการประเมินพื้นฐานแรงหมัดที่เราปล่อยได้จะมีพลังประมาณ37 กิโลจูลดังนั้นหากเราต้องต่อยโจรผู้ร้ายต้องใช้แรงต่อยต่ำกว่า 1% เท่านั้นเพื่อไม่ให้เขาบาดเจ็บสาหัสด้วยพลังที่เรามีจึงต้องตัดสินใจให้เสร็จก่อนที่หมัดจะออกไปเพราะสปริงที่ปลดสลักไปแก้แรงกลางทางแทบไม่ได้ซึ่งแปลว่าระบบประสาทของเราต้องเร็วกว่าเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นก็นำไปสู่ความว่องไวที่สูงขึ้นตามไปด้วยเหมือนการนำรีเฟล็กความเร็วสูงไปขยายให้ครอบคลุมทั่วทั้งร่างกายซึ่งมนุษย์เองก็มีระบบคล้ายกันอยู่แล้วระบบนี้เรียกว่า vestibulo-ocular reflex ที่ไวถึง 8-10 มิลลิวินาทีมันคือสิ่งที่ทำให้ภาพไม่สั่นตอนที่เราเดินและมันทำงานได้โดยไม่ต้องรอให้เราสั่งแต่ในมนุษย์ความเร็วระดับนี้ถูกใช้กับวงจรเล็กๆวงจรเดียวเท่านั้นและเมื่อเราได้ความว่องไวแบบนั้นมาจริงรีเฟล็กความเร็วสูงที่อยู่เหนือคำสั่งของเราจะตอบสนองจนเกิดอันตรายขึ้นได้ถ้าวงจรยับยั้งทำงานไม่ทันการปัดมือธรรมดาของเราจะกลายเป็นแรงผลักที่ทำให้คนนั้นกระเด็นและระบบเตือนภัย Spider Sense ที่ไวขนาดนั้นไม่มีปุ่มปิดประสาทสัมผัสที่ได้ยินทุกเสียงหูที่ไวขึ้นอย่างมากความเงียบในชีวิตจริงๆจะหายไปบางทีเราอาจได้ยินเสียงลูกตาของตัวเองขยับไปมาฟังแล้วดูเกินจริงแต่มนุษย์มีภาวะแบบนั้นจริงๆที่ชื่อ Superior Canal Dehiscence Syndrome สำหรับคนไข้ที่เป็นหนักมันคือโรคที่ต้องผ่าตัดแต่สำหรับเรานั่นคือวันธรรมดาและหากเรามีพละกำลังที่สูงมหาศาลก็ต้องการระบบระบายความร้อนขั้นสูงเช่นเดียวกันด้วยเวลาที่เราชกไม่หยุดเป็นนาทีจึงเกิดขึ้นได้ยากส่วนการปีนกำแพงฝ่ามือและฝ่าเท้าของเราต้องมีขนยึดเกาะระดับนาโนเพิ่มพื้นที่สัมผัสจนเกิดแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลแต่แรงระดับนี้พอให้เราห้อยตัวได้ไม่พอให้เรายึดตัวเองไว้กับผนังเพื่อชกเต็มแรงส่วนใยที่ออกจากร่างกายของเรามันจะเป็นสารละลายโปรตีนเข้มข้นที่ผลิตจากต่อมเฉพาะซึ่งวัสดุจะดูคล้ายกับเส้นเอ็นของเราซึ่งร่างกายของเราต้องใช้โปรตีนน้ำและพลังงานจำนวนมหาศาลในการผลิตเส้นใยนั้นการยิงต่อเนื่องจึงมีข้อจำกัดอยู่มากโดยสรุปแล้วถ้าสไปเดอร์แมนมีอยู่จริงได้ร่างกายของเราจะไม่ใช่ร่างกายของมนุษย์แบบเดิมอีกต่อไปการควบคุมพลังไม่ให้เผลอทำร้ายใครคือสิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้เรายังคงความเป็นมนุษย์โดยไม่ต้องแบกกับความรู้สึกผิดสิ่งนั้นเป็นบทพิสูจน์ที่แท้จริงแล้วว่าพลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง